ไม่รู้ว่าคนหรือปิงกินเลือดกินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปูไม่รู้ว่าคนหรือปิงกินเลือดกินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปูกูเห็นผู้คนล้มตายและเนรนาถเป็นหน้ากลองเห็นคนตายข้างถนนไปจนกระทั่งยันหน้าคลองกูเห็นคนใส่หน้ากากน้ำตาไหลผ่านมาข้างคอกูเห็นสมองผู้นำประเทศของเราว่ามีไม่มากพอกูมองเห็นฆาตกรย่องมันในค่าของศักดินาที่ไม่แม้แต่จะหันมามองเมื่อคนร้องหาสวัสดิการกูเห็นพ่อค้าไม่ขายกับไหว้ขององค์พระปฏิมาสับแช่งแข่งใจให้รัฐบาลที่แม่งไม่มีสติปัญญากูเห็นคนชู3 นิ้วให้ประเด็จการจงพังพินาศเห็นคนโกงกินแผ่นดินอยู่ดีกินดีผิดวิปลาสกูมองเห็นบ้านเห็นเมืองถูกทำลายตามคำพิพากษ์กูมองเห็นคนที่มันผิดวาจายังมีราคายังมีอำนาจกูเห็นชายชาติทหารกันเป็นทรราชแต่แผ่นดินเห็นราษฎรแมวและประหารในซึ่งอภรมือกับตีนเห็นรัฐบาลจ้องแต่กินเห็นอุปกรณ์พร้อมจับยิงกูเห็นกังฉิงกินภาษีคนไทยเอาไปเก็บไว้พ่อมันยังดีประเทศกูแม่งเหมือนมีสัตว์ในตัวตนบ้านเมืองจะชิบหายไม่เคยเห็นค่าในตัวคนประเทศจะวิปลาสกูแดกภาษีไม่กลัวจนเพราะในหัวกูมีแต่หีไม่เคยมีคำว่าประชาชนหมดกันอาทิตย์ปไตยเพราะว่ามันหายไปนานแล้วคนด่ามึง7 ปีจนเขาหมดคำอุทานแล้วมึงอายไม่หลายสัตว์ที่คนเขาด่ามึงทั้งประเทศพอให้สัมภาษณ์ผู้แต่นะจ้าปะโถไอสัตว์เป็นโคตรทุเรศเลยประเทศจะพัฒนาถ้าเกิดไม่มีไอเฮียตูบ้านเมืองมันชิบหายก็เพราะว่ามีไอเฮียตูประเทศที่บอกจะดีแต่ตอนนี้ก็เฮียอยู่มึงควรสำเนียกตัวเองแล้วออกไปได้แล้วไอเฮียตูพอคนเขาทนไม่ไหวเขาเลยออกมาชู3 นิ้วสลิมไม่ทำอะไรเอาแต่นอนรอห่างพริ้วกระสุนที่พวกมึงยิงก็ยิงเจ็ดคอกับหางคิ้วแต่พวกเขาไม่มีอะไรมีแต่หัวใจกับ3 นิ้วสลิมไม่สนอะไรนอนรอรับตังค์ยังกับรวยภาษีมึงเองทั้งนั้นพวกมึงยังโง่เฮ้ยไอ้ควยสนับสนุนกันไปให้ตายลูกหลานชิบหายกันหมดไอ้ควยและกูต้องรออีกสักกี่ปีไอ้ประเทศนี้มันถึงจะรวยอะไรก็ปิดไปหมดบางคนเขาของไม่ทันขายคนที่ทำมาหาแดกน้ำตาเขาตกไม่ขาดสายบางคนยุคใหม่ลองหาความฝันที่เขาอยากทำเริ่มจางหาคนแก่บางคนนี่แม่งกับมองว่ามันไร้ความหมายคนหรือปิงกินเลือดกินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปูไม่รู้ว่าคนหรือปิงกินเลือดกินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปูกูเห็นคนนอนตายอ้างวันอยู่ข้างทางกูฟังบรรลัยเหตุผลเหมือนมันจะมีมากความแต่แล้วสุดท้ายความเป็นจริงที่ได้กับมันคือเท่าฟังกูเห็นคนนั่งร้องไห้กอดลูกแล้วกูยังคงร้องไห้ตามมึงบอกว่ามึงยังไหวผู้คนล้มตายมึงยังไม่เคยดูที่เห็นแล้วกูทนไม่ได้เพราะว่าคนตายก็เหมือนกับญาติกูเลยยังคิดถึงเมื่อก่อนที่กูเคยมีและยังเคยเฟื่องฟูจนมาวันนี้ผู้คนอดตายมึงทำได้เพียงแค่นั่งดูแล้วงบที่ได้มามึงก็เอาไปแดกกี่ล้านที่หายไปกูก็ว่ามันแปลกวัคซีนเขาแบ่งมาให้พวกมึงไปแจกแต่มึงสันดานเสียเอาภาษีไปแดกทุกคนต่างเริ่มแดกแกบกันเป็นชีวิตมึงควรต้องสนใจผู้คนสักนิดกูเลยต้องเขียนรามฝากให้มึงได้คิดไม่ไหวก็ออกไปชีวิตบางคนไม่ดีมีนู่นมีนี่ต้องขายหมดบางคนไม่มีแม้แต่เงินตาเขาก็ต้องทนกระหายอดบางคนครอบครัวต้องพากันไปเขาก็ต้องใจสลายหมดถ้ารัฐบาลยังบริหารอยู่ในประเทศกูมั่นใจเลยว่าต้องชิบหายหมดแล้วก็หายหมดคนตายยังคงเป็นหลายศพแค่พวกกูพูดเรื่องจริงนิดหน่อยเฟื่องประกาศออกมาเป็นหมายหมดถ้าเป็นหลายกฎเงินที่มึงได้มาแบบหายหมดความเชื่อใจเริ่มจะหายหมดน้ำตาประชาชนหล่นไปหลายหยดแล้วต่อไปกูจะด่าฝันนั้นลกสลิมพวกมึงอย่างเที่ยวแต่มันหลอกแดกวิถีชีวิตของมึงมีเฮียอะไรนอกจากเรื่องกอกแกะมันหวอกแหวะสมองถ้าปอกแปะเดี๋ยวกูก็ฟอกแดกมันหลอกแดกเดินกันแบบต่อแตะความเป็นมนุษย์ของมึงไม่มีแต่การป่วยพวกกูไม่อินหรือว่าพวกมึงสมองไม่ดีที่รับไม่ได้เรื่องความเป็นจริงกูอยากจะบอกจำชื่อกูไว้สัตว์เพราะกูตามเชื่อแน่และกูฝากถึงไอ้หน้าเหี่ยวที่69นะเดี๋ยวมึงกูได้มีเรื่องแน่กินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปูไม่รู้ว่าคนหรือปิงกินเลือดกินเนื้อประชาตอนไม่เหลียวมามองประชาชนสักเอาติเย็ดเอาแต่นอนนี่มันคนหรือปิงเรากินขุดเลือดขุดเนื้อกับปูประสบนี่ตอนจะอดกันตายไม่รู้ทำไมเดอะคิงกับปู